ขอบคุณหมีที่ทำให้ซาร่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกเรื่องจริงจริงขอบคุณสัญญาเหมือนกันที่มีรู้สึกว่าบางทีมีแบบไม่ได้อยากแบบทำตัวเองให้ดีขนาดนี้แต่มีรู้สึกว่าการที่มีซอนมันแบบมันต้องไปด้วยกันนะแง่แง่แง่ขอบคุณที่มีเรื่องหลายๆแย่ๆเข้ามาทำให้รู้ว่าเรารักกันมากขึ้นไปอีกได้ด้วยโอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหมีสัญญา ค่ะ เป็นหนึ่งในคู่ที่ทุกคนรีเควส ว้าว ว่าแบบพี่เตยอยากให้พี่เตยเชิญลูกหมีสัญญามา แล้วก็ไปทำกันบ้านมาเล็กน้อยว่าเล็กน้อยเหรอ ว่าเป็นคู่จิ้นใหม่มาแรง ใช่ไหมเอาขออนุญาตจับ energy นะคะขออนุญาตนะคะอุ้ยอีกคนอุ่นอีกคนเย็นนะเนี่ย สั่นเย็น โอเคแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นใครทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย หนูลูกหมีนะคะก็คือเราเพิ่งเล่นซีรีส์ Affair รักเล่นกลค่ะแล้วบทเป็นหมอวันซึ่งก็มีคนรู้จักจากซีรีส์เนี่ยแหละ โอเค สัญญานะคะค่ะเป็นนักแสดงจากรักเล่นกลเหมือนกันค่ะรับบทเป็นเสียงเพลงค่ะ โอเคอุ้ยชื่อน่ารักจังเลยเสียง เสียง เพ เพ ล ล ง ง น่ารักบรรเลงยังไงดีโอเค เป็นคนรับมุกได้จุกมุกเลยนะ พี่ก็ถามง่ายๆเลยวันนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ ใครตอบก่อน หัวใจมีตอบกันมีตอบกัน หัวใจเหรอถ้าของหมีเองก็ให้เป็นกราฟแบบมีให้เป็นสีเขียวแล้วกันหมีรู้สึกว่าสุขภาพดีเพราะว่าตั้งแต่แบบใช้ชีวิตมามีรู้สึกว่าแบบรายล้อมไปด้วยครอบครัวที่ดีเพื่อนที่ดีแล้วก็มันอบอุ่นอ่ะมันรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะว่ามีความรักที่ดีสุขภาพที่ดีเรื่องความรักอะค่ะ โอเค จริงถ้าจะตอบเป็นสีเหมือนกันรู้สึกว่ามันแบบมันเห็นภาพ ใช่ค่ะ เหมือน energy เราช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประมาณไหนก็ตั้งแต่เรียน acting แล้วเนาะมันแบบมันสื่อได้ดีของซาร่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันค่ะแต่ไม่ใช่น้ำเงินเข้มมันเป็นสีที่ซาร่าชอบอยู่แล้วแต่ว่ามันจะออกเข้มนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้แบบอาจจะมีภาระเพิ่มมากขึ้นมีแบบความคาดหวังของแบบตัวเองด้วยแล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อถามเป็นเรื่องการเติบโตมาดีกว่า อยากรู้ว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันอยู่แล้วไหมอะ ถ้าตัวหมีเองอะคือศูนย์เลยใช่เพราะว่าหมีเรียนจบเชฟมาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการแสดงเลยแล้วก็เหมือนมีโอกาสได้เคยเข้าไปแคสตอนช่วงมหาลัยก็รู้สึกว่าลองไปแล้วไม่ชอบเพราะว่ากลัวกล้องเขินกล้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราทำงานแบบเบื้องหลังอะเราชอบคิดอยู่ในครัวเราแฮปปี้กว่าก็เลยหนีออกมาพอหนีออกมาปุ๊บก็มีโอกาสมาใหม่ในช่วงนี้แหละจบมหาลัยแล้วก็มีโอกาสเข้ามาอยู่ที่เชนก็เลยลองแต่พอเรียน acting ไปจริงๆอ่ะคือมันสนุกมันมากกว่าการแสดงมันคือเหมือนแบบเราเอาตัวเองเข้าไปแบบใช้ความรู้สึกอ่ะบางทีเป็นคนนู้นเป็นคนนี้เรารู้สึกสนุกอ่ะตรงนี้มันสนุกก็เลยแบบอยากลองทำก็เลยเปิดใจดูความยากที่สุดของการเป็นนักแสดงคืออะไรการที่มีจุดยืนของตัวเองแล้วแบบบางทีอ่ะการเป็นนักแสดงเหมือนเราเป็นคนของสาธารณะซึ่งเราได้ยินบ่อยอะเนาะมีรู้สึกว่าหลายๆอย่างบางทีคอมเมนต์ฟีดแบ็กอ่ะมันไม่ได้เป็นพลังบวกได้ตลอดเวลามันมีลบบ้างมันมีการแบบคอมเมนต์ที่ไม่ถูกใจเราบ้างหมีว่าสำคัญเลยคือแบบจิตใจอ่ะคือถ้าเข้มแข็งไม่พอบางทีไปต่อไม่ได้เข้าใจมาก จริงเข้าใจมากใช่ดราม่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หมีรู้สึกว่าถ้ามีแบบหนึ่งที่เราแบบไม่แข็งแรงเลยอ่ะแล้วหมีสามารถเป็นซึมเศร้าได้นะมีคิดว่าแล้วก็มีโอกาสด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆแนะนำ Singing Bowl ทุกครั้งที่เจอเรื่องกระทบกระเทือนใจไม่รู้จักศาสตร์นี้ป่ะที่เขาบำบัดด้วยเสียงพี่เตยว่ามันช่วยได้มากคือด้วยปัจจุบันเราอยู่ในแบบ voice ที่เข้ามาหาเรามันเยอะพอมันเยอะมากอ่ะเราไม่สามารถรับได้ทุก voice หรอกเมื่อก่อนเราอาจจะฟังคนไม่กี่คนรอบข้างบางคำพูดของคนรอบข้างยังมีผลต่อจิตใจเราเลยแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ฟังคนรอบข้างเราฟังคนรอบนอกแล้วรอบนอกไปอีกแล้วนอกไปอีกอ่ะมันโหดมากสำหรับคนที่อยู่ท่ามกลางที่คนรู้จักเยอะๆอ่ะลองดู Singing Bowl ช่วยได้เยอะเคยได้ยินอยากลองจริงถ้าเกิดความกลัวถ้าเกิดความแพนิคถ้าเกิดเรื่องกระเทือนใจปุ๊บอะลองทำดูหรือเปิดใน YouTube ก็ได้จริง
ชอบ ใช่ป่ะ ชอบ ทำใช่ป่ะสัญญาทำบ่อย ทำบ่อยค่ะ แล้ว แต่ มั ว่าน ช่วยนะ มันช่วยมากอาจจะช่วยเรื่องหนึ่งคือความเครียดและนอนหลับด้วยคือถ้าเป็นคนหลับยากมาก ใช่ จะชอบหาอะไรดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ singing bowl น่ะคือฟังบ่อยค่ะบางทีก็ฟังเสียงฝนเสียงอะไรเงี้ยที่มันแบบ มันช่วย มันช่วยบำบัด คือ จิต คือเอาจริงๆต่อให้ทุกคนบอกว่าอย่าไปฟัง ใช่ คำพูดไม่ดีเลย อืม มันยาก ใช่ พี่เตยทำ exhibition ยังมีดราม่าได้เลยอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นแบบทุกวงการมีดราม่าหมดแหละ แต่ อืม มันอยู่ที่ว่าเรารับมือยังไง อืม ถามธัญญาเรื่องพาร์ทความฝันด้วยจริงๆมีความฝันเรื่องเกี่ยวกับเป็นนักแสดงอยู่แล้วไหม อยู่แล้วอะค่ะ หรอ ใช่ตั้งแต่เด็กเลยคือจริงๆอะหนูไม่รู้มาก่อนว่า อันเนี้ยมันคือนักแสดงตอน อ่า เด็กๆเลยนะคะไม่รู้เลยคือแบบมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการจริง ๆ ก็คือ ที่จำความได้เหมือนจะแบบ6 ขวบ 7 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แบบแม่เป็นคนแบบว่าพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมีโมพาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแคสเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะที่แบบแคสโฆษณาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบอ๋อนี่คือนักแสดงเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเรียนจบมหาลัยแบบเป็นสายแสดงเลยปะ ยังค่ะ ตอนนั้นคือจริงๆหนูอยากเป็นแอร์ค่ะใช่แต่ว่าก็คือช่วงก่อนหน้านั้นก็มีแบบทำแบบถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสายเรียนที่หนูเลือกเรียนอะคือไปเป็นแอร์ได้เลยอะไรเงี้ย อ๋อ ใช่ โอเคแล้วจุดพลิกผันที่ทำให้ต้องเป็นคู่เนี้ยมาเล่นด้วยกันเพราะอะไรอะแบบผู้ใหญ่ได้บอกไหมหรือว่าเคมีอะไรในตัวเรา เฮ้ยเหมือนจะเข่าบันเทิงก็แต่อยากรู้ ใช่จริงๆที่ได้ยินมาทั้งหมดอ่ะก็คือเคมีนะเพราะว่าจากที่ฟังจากผู้ใหญ่อ่ะเขาบอกว่าเขาเห็นเรา2 คนอ่ะอยู่ด้วยกันมาตลอดก็คือก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์นี้แล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือนว่ามันเป็นความงุ้งงิ้งของผู้หญิง2 คนอ่ะซึ่งหมีก็ไม่รู้ว่าเขามองจากอะไรนะแต่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเราจะตัวติดกันแล้วก็พูดนู่นพูดนี่อ่ะเขาคงเห็นจากตรงนี้แล้วก็เลยลองเอาเราไปแคสแล้วบังเอิญว่าตอนแคสอ่ะก็ไม่ได้แคสกับใครเลยก็คือแคสด้วยกันเองอีกเล่นบทนี้ด้วยกันสรุปว่าเขาก็มองว่ามันเป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะมันมีความแบบหวานคือทางแง่จะมีความเป็นผู้หญิงสูงมากกว่าหมีนิดนึงส่วนหมีเป็นแบบคนลุยๆนิดนึงอะไรเงี้ย ถามคำพูดที่มันดูยากนิดนึงแต่จริงๆไม่ยากความสวยงามของความเป็นมนุษย์ในแต่ละคนที่เราเห็นกันคืออะไรสัญญาเห็นอะไรในตัวลูกหมี ก็รู้สึกว่าความเป็นตัวของตัวเองของหมีค่ะมันทำให้คนชอบหมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราชอบอะไรในตัวเขา หมีเป็นคนที่ฉันรู้สึกว่าฉันพูดได้ด้วยทุกเรื่องเลยค่ะคือครั้งแรกเลยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้สนิทกันเลยอ่ะแต่ว่าที่มาสนิทเพราะฉันรู้สึกว่าฉันมีเซนส์บางอย่างที่รู้สึกว่าคนคนเนี้ยมี energy ที่แบบที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองพูดเรื่องแบบส่วนตัวให้เขาฟังดูแล้วเขาดันแบบจริงๆถ้าเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาส่งแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาดันแบบเทคแล้วก็แบบเหมือนให้คำปรึกษาเราได้ดีมากๆแล้วก็เหมือนสามารถทำให้ฉันกลับมาแบบแฮปปี้ได้อะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นด้วยซ้ำก็เลยกลายเป็นว่าเหตุการณ์นั้นทำให้หนูกับหมีสนิทกันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย จำได้ตอนนั้นเหมือนหมีอยู่บนลู่วิ่งหนูก็วิ่งออกกำลังกายอยู่ แล้วคนนี้เขาโทรมาแล้วด้วยความที่แบบเราไม่ได้เคยโทรคุยกันมาก่อนมากสุดคือเรียน acting ด้วยกันจบคลาสก็คือแยกย้ายไม่มีการแชทหากันเลยขนาดเนี้ยแล้วอยู่เขาโทรมาเขาก็เล่าหมีอยู่บนลู่วิ่งต่ออีกชั่วโมงนึงอะโดยที่แบบอยู่ได้เพราะว่าฟังแล้วก็พูดกันตลอดอย่างเงี้ยหมีแบบว่ะคนเนี้ยเขากล้าที่จะเปิดเผยความแบบเป็นส่วนตัวให้เขาให้กับเราก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนกำแพงที่มีอยู่มันหายไปเลยแล้วก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย งงป้าว่าทำไมเป็นเรา งง พอสนิทกันแล้วหมียังถามแล้วทำไมมันถึงเป็นทำไมถึงโทรมาล้ออะไรงงพี่แต่ว่าเป็น circle of energy ที่อยู่เฉยแบบณวันนี้ต้องเป็นเราเท่านั้นอะเนาะ มันเป็นหนูก็ไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกอะไรแต่ว่าแบบรู้สึกว่าคือพอคุยแล้วหายเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบคือตอนทุกวันนี้ก็เป็นค่ะแล้วแบบเหมือนมันดีขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยสมมติว่าถ้าเครียดอะไรสักอย่างหนึ่งโทรไปคุยกับหมีหรือพิมพ์แค่พิมพ์ระบายกันคือหมีทำให้แบบเรื่องเครียดนั้นแบบมันตลกขึ้นมาได้อะโอเคพี่จะถามฝั่งลูกหมีบ้างอะไรคือความสวยงามในตัวเขาที่เราเห็นก็เป็นความแบบเป็นความ caring อ่ะเขามีเยอะมากหมายถึงว่าตัวหมีอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พอมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วอ่ะไอความละเอียดแล้วก็ดีเทลนิดๆอ่ะหมีจะไม่ค่อยมีบางทีแบบความใส่ใจอย่างเงี้ยเขามีเยอะกว่าหมีแบบมากการที่แบบถามถึงความรู้สึกคนอื่นว่าแบบ
บางทีเขาก็มีความรู้สึกแย่นะแต่เขาก็จะมาถามเราว่าเขารู้สึกแบบเรารู้สึกอะไรนะตอนนั้นรู้สึกแย่ไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างคือมีการแบบถามไถ่ตลอดส่วนตัวหมีบางทีเลิกงานบางทีมันก็จะแยกแหละอะไรเงี้ยแต่เขาบางทีเลิกงานเขาจะแบบมาถามว่าแบบรู้สึกยังไงวันนี้เป็นไงบ้างหรือว่าแบบเครียดเรื่องอะไรไหมคือแบบซึ่งมันเป็นเรื่องแบบเล็กแต่ว่าหมีมองว่ามันน่ารักอะแล้วการที่ทำงานกับคนแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าทำงานได้เรื่อยๆทำงานด้วยกันได้ยาวๆเลยเพราะว่ามันคือแบบมากกว่าพาร์ทเนอร์ของการทำงานคือพาร์ทเนอร์ของแบบชีวิตอะของเพื่อนรู้สึกว่าตรงเนี้ยเขามีมันน่ารักมันแบบมันมีความเหมือนแบบมีเพื่อนผู้หญิงเลยอะคือก่อนหน้าเนี่ยหมีไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงในชีวิตมีประมาณ2 คน 3 คนไม่เกินนอกนั้นเป็นเพื่อนผู้ชายแล้วเพื่อนผู้ชายมันจะมีความแบบลุยไม่ได้มานั่งถามกันอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยมึงวันนี้รู้สึกยังไงแต่คนเนี้ยเขาเป็นแบบนี้หมีรู้สึกว่าดีใจที่เป็นเขาอะไรเงี้ยโอเคอะไรคือสิ่งที่เราเป็นห่วงในตัวอีกคน ถ้าไม่เคยพูดกันเลยของพูดที่นี่ที่แรกก็น่าจะเรื่องเดียวกันคิดว่าความอิโมชัน a ลในตัวของหนูกับหมีค่อนข้างสูงค่ะสูงมากเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่รู้ว่าหมีเป็นเหมือนกันไหมแต่เราสัมผัสได้จากแบบอะไรหลายๆอย่างที่ทำงานมาด้วยกันคือแบบไม่ว่าเราจะไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่เราจะทำว่าเราโอเคทำไปก่อนใช่เพราะว่าแบบหมีไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าจิตวิญญาณในการที่บางทีเรามาแสดงหรือเปล่านะคือเราแบบเซนซิทีฟขึ้นเยอะด้วยแล้วก็มีความว่าแบบบางทีอ่ะพออยู่หน้างานอ่ะเราต้องคือด้วยความเป็นนักแสดงเนาะเราต้องสตรองไปก่อนแต่บางทีที่ห่วงเลยสำหรับหมีนะกับซอนก็คือเรื่องความแบบอิโมชัน a ลหลังบ้านมันเป็นฟีลแบบคือบางทีซอนจะเป็นฟีลแบบเหมือนเขารู้สึกง่ายแล้วก็ไวส่วนถ้านะโมเมนต์นั้นเขาเหนื่อยหรือเขาเครียดเลยอ่ะคือดูออกเลยอ่ะหมีไม่รู้ว่าใครดูแต่ว่าหมีดูออกว่าแบบโอเคคนเนี้ยเงียบไปแล้วนะบางทีทำงานอยู่อ่ะเงียบไปแล้วหมีรู้สึกว่าคนเนี้ยต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยเป็นคือคนที่แบบเซนซิทีฟง่ายน้อยง่ายหรือว่าโกรธง่ายหรือว่าแบบคือมันมีความรู้สึกแบบรู้สึกง่ายอ่ะเราก็เลยแบบห่วงแต่โชคดีที่เขายังเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนพูดเลยใช่หนูเป็นคนที่รู้สึกอะไรเราพูดเลยเหนื่อยวะอะไรเงี้ยใช่แบบเหนื่อยอ่ะวันนี้แบบเบื่อรู้สึกแย่จังอะไรเงี้ยแต่หมีอ่ะเป็นคนไม่พูดยังไม่พูดใช่เพราะเลยเป็นห่วงเพราะว่าบางทีสมมติว่าถ้าถามไปอ่ะเขาอาจจะแบบโอเคอะไรเงี้ยแต่ลึกๆแล้วแบบโอเคไหมไม่รู้แต่ว่าก็เคยแบบมองกันในกระจกแล้วร้องไห้ด้วยกันมาแล้วอะไรเงี้ยที่เราไม่พูดอะไรกันเลยใช่ก็รู้สึกว่าโอ้มันน่าเป็นห่วงมันทำให้เราแบบเหมือนเครียดแล้วก็แบบเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยถ้าเราไม่แชร์ฟิลทวินเฟลมป่ะเคยคิดป่ะเหมือนแบบอีกคนรู้สึกอีกคนจะรู้เลยว่าอีกคนรู้สึกแต่ถ้าว่าหมีรู้แล้วซ่าก็รู้ว่าหมีเป็นอะไรเหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องพูดกันสักคำเลยจริงบางทีวันนั้นที่เราแบบถ่ายงานเสร็จอะใช่แล้วแบบตีหนึ่งอะหรือสักอย่างไม่เราก็แบบเข้าไปเปลี่ยนเสื้อกันในห้องน้ำคือแค่มองหน้ากันผ่านกระจกเนี่ยนะเท่านั้นแหละกอดกันแล้วร้องไห้เลยเพราะแบบรู้สึกว่าวันนี้เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะอะไรเงี้ยความแข็งแกร่งของคู่เราคืออะไรหนูคิดว่ามันคือการที่เราคุยกันทุกเรื่องใช่ค่ะหนูไม่มีความลับกับหมีเลยใช่แบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ว่าคุยสิ่งที่แบบเราพูดกันตลอดเนาะว่าแบบการทำงานกัน2 คนอะบางทีมันต้องมีปัญหากันอยู่แล้วแหละคอนฟลิกต์แบบอะไรก็แล้วแต่บางทีจากภายนอกด้วยจากกันเองด้วยเราพูดกันตลอดว่าแบบเราต้องคุยนะถ้ามันมีปัญหาอะไรอะถ้าวันหนึ่งสุดถ้าจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอะหมีขอให้มันเป็นการแยกย้ายที่ดีอะค่ะหมีไม่อยากแบบแยกย้ายเพราะว่าแบบฉันอยากไปเป็นอันนู้นเธออยากไปเป็นอันนี้เราไม่คุยกันอะหมีก็เลยพูดกันตลอดว่าถ้าวันหนึ่งเราจะแบบจะทำเวของเราหรือจะแยกย้ายกันไปอะเราคุยกันนะว่าเราจะจบที่ตรงไหนหรือว่าเราจะไปด้วยกันถึงไหนอะไรเงี้ยคือพูดเลยเฮ้ยทำไมถึงมองถึงจุดนั้นเลยอะมันเป็นจุดที่หลายๆคู่อาจจะไม่ได้พูดกันแล้วพอมันถึงจุดนั้นจริงๆมันกลายเป็นแตกอะใช่ซึ่งหมีกลัวมากซ่ารู้สึกว่าเราหาตรงกลางกันค่ะหมายถึงว่าคือซ่าก็มีความฝันของตัวเองหมีก็คงมีความฝันของหมีเหมือนกันแล้วนะวันนี้เราเป็นพาร์ทเนอร์เราทำงานด้วยกันเรากำลังเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะวันนึงถ้าเราต้องแยกกันก็อยากแบบให้คุยกันว่าจะไปในทางไหนที่แบบเราไม่ใช่แยกกันเราแบบต่างคนต่างไปโดยที่เราไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยคุยกันแบบตลอดเลยจัดผมอีกแล้วเอาเจลไหมเร็วเจลอะไรนะคะเจลของแฟน
จัดให้เดี๋ยวไม่สวย เมื่อกี้น้องถามว่าพี่เตยเจลยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าของแฟน ช็อตอ่ะช็อตฟิว ขอโทษจริงๆขออนุญาตเมื่อกี้ก่อนถ่ายรายการขอหน่อยค่ะ ให้ปาดกันเองหนึ่งทีดีกว่าช่วยหน่อย ผมชี้ฟูนิดนึง ขอทีพูดขอเพราะมันไม่มียี่ห้ออยู่แล้ว อันนี้ไทยของแฟน ไม่มีจริงเปล่ายี่ห้อ ปาดได้แล้วรายการเราเรียวๆอยู่แล้วมีตรงนี้นิดนึงนะตรงกลางเนี่ยตรงกลางอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว กลางเลย กลางกระหม่อมอะค่ะ กะใช่กลางกระหม่อม ใช่ ซ้ายลูกหมีปาดทุกเส้นเป็นเส้นที่ไม่เคยเห็นโอเค ทุกหมีป่าทุกเส้นยกเว้นเส้นที่เคยเห็น โอเคยัง ของเธอถูกต้อง โอเค เฮ้ยนิดนึงตรงกลางลูกผมเยอะมากพอละ โอเคเจลของคุณลูกปัดนะคะขออนุญาตพี่อาแฟนโอเคต่อถึงไหนแล้วเนี่ยสติหลุดมัวแต่ PR เจล ต่อ คุยกันทุกเรื่องใช่ โอเคคราวนี้พี่เตยถามเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องมุมมองความเชื่ออยากรู้มุมมองความเชื่อในความรักของแต่ละคนว่าแต่ละคนมีความเชื่อในความรักยังไงบ้าง ความเชื่อในความรักของหมีก็คือแบบหมายถึงว่าถ้าเชื่อในความรักหมีรู้สึกว่าคนที่จะอยู่กับเราจริงๆอ่ะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราไม่รู้หรอกว่าใครเข้ามาแบบด้วยเหตุผลอะไรบ้าง แต่ว่าชีวิตจะหมีเชื่อว่าชีวิตมันจะแบบคัดกรองคนที่energy เดียวกับเราให้เข้ามีกับเราจริงๆสุดท้ายแล้วนะต่อให้แบบวันนี้เราจะมีเพื่อนสัก100 คนแต่ถ้าถึงเวลาเราโตขึ้นกันกรองไปขึ้นมันก็คงจะเหลือเท่าที่เราแบบเข้าหาด้วยได้อะ จริงนะ หมีเชื่อแบบนั้น สินเสมอการสิ ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วใครที่กำลังเจ็บปวดกับการที่วันนี้เพื่อนลดน้อยลงอยากพูดคำหนึ่งว่าไม่ต้องตกใจเพราะว่าเวลามันจะคัดกรองคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอสิ่งที่เวลาให้เราตลอดเวลาคือความจริงและการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจะนำมาสู่ภาพความจริงว่าวันนี้เวลาเราทุกข์ใครจะอยู่กับเราเวลาที่เราสุขใครอยู่กับเราเวลาที่เรามีปัญหาใครที่เราจะเป็นคนโทรไปแล้ววันนั้นน่ะเพื่อนจะมีหลายรูปแบบมากอยู่ที่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่าว่าคนนี้เป็นเพื่อนแบบไหนอีเวนต์ตัวเราเองเราเป็นเพื่อนแบบไหนกับเขาพี่เคยผ่านโมเมนต์ที่โคตรซัฟเฟอร์ว่าเฮ้ยเราต้องแฮนเดิลทุกคนเลยเหรอแล้วตอนเด็กๆเราจะมีเพื่อน 20-30 คนนะแล้วเราทุกคนเราจะเรียกทุกคนว่าเพื่อนแต่นะวันนี้เรามีแคตตากรีแล้วคนนี้เพื่อนคนนี้คนรู้จักคนนี้เจอบ้างบางทีคนนี้แค่ร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อว่าสุดท้ายเวลามันจะให้เราใช่ค่ะจริงโอเคสัญญาจ้ะของก็คือเหมือนกันคือความรู้สึกเรื่องความรักมันก็เป็นฟีลแบบคนที่อยู่กับเราได้จริงๆหรือว่าแม้ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยอะไรใดๆก็รู้สึกว่าคนที่ energy เดียวกันจะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็จะพากันไปอะไรเงี้ยก็เคยเจออันนึงในหนังสือแต่จำไม่ได้ว่าหนังสือเล่มไหนแต่เขาบอกว่าคนที่อยู่กับเราจริงๆอ่ะเราแบบอยู่กับเราในทุกข์ในสุขอ่ะคือเพื่อนแต่คนที่แบบผ่านมาในชีวิตก็คือพวกก็เหมือนที่พี่เตยบอกเหมือนเวลาเขาจะคัดกรองแบบคนที่เป็นเพื่อนเราจริงๆให้ยังอยู่กับเราได้อะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคฤดูกาลความรู้สึกไหนที่เราหวาดกลัวที่สุดถ้าเปรียบอาจจะเปรียบเป็นฤดูกาลแล้วค่อยโยงเข้าเรื่องก็ได้หวาดกลัวที่สุดเหรอคะเช่นยกตัวอย่างของตัวเองก่อนนะพี่เตยเป็นคนเมื่อวานเพิ่งมีสื่อสัมภาษณ์พี่เตยออนไลน์เขาถามว่าความสุขวันนี้คืออะไรพี่เตยตอบเป็นคำตอบที่ใหม่มากแล้วไม่ได้คิดเลยดันตอบเขาไปว่าตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าวันนี้จะทำอะไรพอพี่เตยเคยอยู่ในโมเมนต์ที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรแล้วมันว่างเปล่ามากแล้วบางทีลืมด้วยซ้ำว่าวันนี้เราเป็นใครผมน่ากลัวมากอ่ะพี่เตยว่านั่นคือพี่เคยผ่านทุกโมเมนต์อกหักจนลืมตัวตนลืมไปเลยว่าวันนี้เราคือใครแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะตื่นมาแล้วเราจะทำอะไรกับเราพี่เตยว่าช่วงนั้นได้เปรียบตัวเองเป็นฤดูฝนที่มันโหมกระหน่ำมากจนปล่อยให้ตัวเองเปียกแล้วไม่มีวิธีทำให้ตัวเองแห้งแล้วไม่มีวิธีเอนจอยกับซันชายในวันต่อไปซ่าว่าฤดูฝนเหมือนกันแต่ในเรื่องของซ่าคือซ่ากลัวว่าการแสดงมันเป็นความสุขของเราเนาะแต่กลัวว่าวันหนึ่งเราตื่นมาแล้วเราจะไม่อยากทำงานเคยเกิดขึ้นไหมตอบได้เรียวๆมันมีขึ้นมีลง
มันมีช่วงที่เบิร์นเอาท์อ่ะ ใช่ หมดไฟอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันใช่ที่ของเราไหมหรือว่าแบบเราทำต่อไปแล้วมันได้อะไรวะอะไรเงี้ยมี เข้าใจ ค่ะ เข้าใจ ทางที่แบบคือจะกลัวมาตลอดเลยว่าแบบมันจะอยากให้มันถึงวันนั้นอะไรเงี้ยเพราะมันแบบมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วเรามีความสุขมากๆที่จะทำแต่เรากลัวว่าแบบวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเราจะไม่อยากทำสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ย พี่เตยเคยเป็น อันนี้ฝากเหมือนพี่คุยกับน้องแล้วกันรู้สึกว่ามนุษย์ไม่ต้องกลัวการเบิร์นเอาท์เพราะวันหนึ่งมันจะมาถึงมันจะมีช่วงที่เราเดินแล้วเราเหนื่อยที่จะเดินแล้วมันมีช่วงที่เราจะลืมดูวิวระหว่างทางทั้งที่เรารู้ว่าจุดหมายมันสวยมากแล้วเราอาจจะเคยเป็นคนที่เอนจอยระหว่างทางมากๆแต่ณวันหนึ่งมนุษย์มีสิทธิ์ไม่อยากเดินได้บางทีอยากเคลื่องกระติกน้ำทิ้งด้วยบางทีอยากจะชี้หน้าจุดหมายว่าฉันไม่อยากไปแล้วก็มีแต่อีวินาทีนั้นน่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวคืออย่าไปเชื่อมันว่าเราไม่อยากไปทางอื่นบ้างลองทำให้ตัวเองหลงทางดูบ้างเผื่อเจออะไรที่สวยเหมือนกันจำไว้เลยอย่ากลัวการหลงทางอย่ากลัวการเบิร์นเอาท์เพราะมันเป็นเรื่องจริงมนุษย์มันเกิดขึ้นได้อะไรแบบนี้มันมีอยู่จริงเราไม่ได้เห็นค่าในสิ่งที่เราไม่ในสิ่งที่เรามีนะบางคนอาจจะบอกหูว่านึงฝันอยากเป็นนักแสดงมีแฟนคลับพอมีแล้วรู้สึกว่างเปล่าทำไมรู้สึกแบบนั้นถามตัวเองค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมมนุษย์ว่างเปล่าได้นี่แชร์ดิเฟกต์ เข้าใจ จริง เพราะว่าแบบก็ไม่เคยคิดว่าแบบจะเบิร์นเอาท์จนวันหนึ่งใช่จนวันหนึ่งหมายถึงว่ามันไม่ใช่ช่วงมันมีหลายๆพาร์ทที่แบบเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยแบบเหมือนที่พี่เตยบอกนะก็รู้สึกว่าบางทีเราโฟกัสที่จุดหมายปลายทางมากเกินไปจนเราลืมดูว่าระหว่างทางมันแบบมันมีอะไรให้เราแบบพบเจอมากมายเลยมันแบบสนุกนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเหมือนมุ่งไปที่แบบปลายทางมากเกินไปอะไรเงี้ยใช่ โอเคหมี หมีก็รู้สึกว่าเป็นฤดูฝนเหมือนกันแต่ว่าในฤดูฝนของหมีก็คือเวลาแบบเจอกับฤดูฝนอะเราจะไม่อยากออกจากบ้านเนาะรู้สึกว่าหมีอยากอยู่ในบ้านซึ่งปกติอะเราเป็นคนที่แบบแอคทิวิตี้เยอะมากเราชอบออกไปข้างนอกนู่นนี่นั่นมันก็มีวันที่เหมือนแบบเราหมดไฟในการออกไปข้างนอกรู้สึกว่าวันนั้นอะไร้คุณค่ามากเลยบางทีนอนตื่นขึ้นมาสมมติถ้าทำงานลากยาว7วันแล้ววันที่8อะอยู่บ้านเฉยๆอะบางทีมันรู้สึกไร้ค่าทั้งที่จริงมันแบบจริงทั้งที่แบบจริงๆมันไม่ควรเพราะว่านี่คือเวลาพักแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีครั้งนึงเหมือนไม่เข้าใจตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้มันว่างเปล่าจังวะทำไมวันนี้รู้สึกว่าแบบไม่ productive เลยไม่ลุกขึ้นไปทำนู่นทำนี่เลยทั้งที่จริงแบบเราควรแบบเซตเตอร์ราวใจเย็นๆกับตัวเองบ้างว่าวันเนี้ยควรได้พักแต่มันเป็นวันนั้นที่เรารู้สึกว่าแบบไร้ค่าเรารู้สึกแย่มากรู้สึกแย่มากว่าแบบเดินไปหาแม่ว่าแบบทำไมวันนี้ไม่มีงานเลยวะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเป็นไงเป็นเหมือนกันบางทีเหนื่อยมาแล้ว2 อาทิตย์ติดกันไม่ได้พักเลยวันที่ได้พักแพนิคใช่เข้าใจหมีรีบเลยขออนุญาตได้ค่ะโอเคแต่หมีรีบเลยรีบลุกไปแบบทำอะไรสักอย่างซักผ้าตากผ้านู่นนี่นั่นรีบหาอะไรทำแต่ว่าบางทีก็ต้องเข้าใจตัวเองว่าเหมือนย้อนกลับถามตัวเองว่าจริงๆอ่ะตอนที่เราทำงานมาเราเคยถามนะว่าเมื่อไหร่จะหยุดวะอะไรเงี้ยเราก็เลยดึงคำตอบตรงนั้นมาใส่วันนี้ไงว่าวันนี้เราได้หยุดแล้วต้องพอใจได้แล้วอะไรเงี้ยอุ้ยมันคือไม่รู้ว่าสายอาชีพอื่นเป็นไหมแต่สำหรับสายอาชีพอินฟูหรือนักแสดงอะสิ่งที่ไปถามเพื่อนๆมาทุกคนเป็นเหมือนกันคือวันที่เราว่างกลับกลายเป็นวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครต้องการแล้วมันไม่ได้ใช่มันไม่ได้จริงเหมือนจะรู้สึกไร้ค่ามากแบบทำไมวะต้องลุกไปทำอะไรสักอย่างน้อยแบบพับผ้าก็ยังรู้สึกดีเอาจริงแอบดีใจนิดนึงที่มีเพื่อนเป็นจริงใช่แต่เราต้องหาโซลูชันให้กับความรู้สึกนี้นะพี่เตยเคยหาโซลูชันเคยเขียนคำว่าบางวันไร้ค่าก็ได้เป็นธรรมดาดีมากเลยค่ะมนุษย์ไร้ค่าได้อะแล้วทำไมวันนี้เราต้องมีค่าทุกวันเลยเพราะอะไรวะมันแบบมันซัฟเฟอร์มากเลยนะถูกต้องแบบมีวันหนึ่งที่จบงานไฟนอลแล้วเราเจอคน1,000 กว่าคนเลยที่แบบอีกวันหนึ่งอ่ะหมีนั่งร้องไห้เคว้งเคว้งแบบร้องไห้คนถามว่าแม่ถามว่าเป็นอะไรเนี่ยก็แบบไม่รู้แล้วก็ร้องไห้แบบไม่รู้สึกเหงาอะไรเงี้ยเข้าใจคนอาจจะรู้สึกความทุกข์ตลกจังความทุกข์พวกเราอ่ะมันดูแบบอะไรแต่มันเป็นเหมือนเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นนักแสดงละครเวทีเวสเอ็นแล้วเขาพูดว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นนักแสดงคือวันที่ปิดโปรดักชันแล้ววันต่อไปไม่มีเสียงปรบมือแล้ว
มนุษย์มักจะเสพติดความสำเร็จ และเสพติดเสียงจากคนรอบข้างวันหนึ่งที่มันเงียบลงแล้วมีแต่เสียงตัวเองอะมันกลายเป็นว่าเสียงตัวเองควรจะดังที่สุดเสียงนั้นน่ากลัวที่สุดเพราะเราจะพูดอะไรกับตัวเองบางคนพูดเลยว่าวันนี้ทำไมไม่มีงานอะเจ๊ก็เป็นถูกปะพี่เตยเคยเป็นอันเนี้ยพี่เตยมองว่าเป็นโรคเลยนะวันนั้นนะเราเหมือนยอมรับตัวเองไปเลยว่ากูเป็นโรคอยู่มันคือเป็นโรคเสพติดการประสบความสำเร็จแล้วพอวันหนึ่งหายจากโรคนี้ด้วยการเท่ากับว่างไม่ได้เท่ากับไร้ค่าจบเลยกลายเป็นว่ามีความสุขกับครอบครัวดูท้องฟ้าโง่ๆได้แบบนั่งมองฟ้าสวยดีจบพี่เตยว่าสุดท้ายมันต้องบาลานซ์นะไม่งั้นมันจะลดไปสู่อะไรรู้ป่ะโรคซึมเศร้าใช่มันลดถูโรคซึมเศร้าจริงๆพอโรคซึมเศร้าเกิดจากการที่เราเผลอลืมมองความสวยงามจนเราเสพติดกับมันแล้วบางทีเราฝึกการมองโลกในแง่ดีคือการฝึกฝนอีกพอยต์นึงการมองโลกในแง่ร้ายก็คือการฝึกฝนเหมือนกันพอเราฝึกให้ตัวเองเยอะๆมันกลายเป็นเสพติดเราจะ move forward to สเตจต่อไปคือความภูมิใจบ้างตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ถ้าพี่เตยถามว่าแต่ละคนภูมิใจในเรื่องอะไรอยากตอบว่าอะไรคะเยอะถ้าเยอะก็ได้อยากฟังจริงรู้สึกพอตอบว่าเยอะด้วยแบบอยากฟังคือตอนเด็กๆรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจอะไรในตัวเองแต่มันมีจุดเปลี่ยนในช่วงแบบของหมีถ้าจะเป็นมาประมาณมหาลัยรู้สึกว่าเริ่มยอมรับกับสิ่งที่เข้ามาแหละไม่ว่าจะแบบแย่หรือไม่ดีก็คือยอมรับก่อนแล้วรู้สึกว่าพอยอมรับเป็นอ่ะพอมันเจอเรื่องแย่แล้วยอมรับปุ๊บพอมันเจอเรื่องดีอ่ะรู้สึกว่าภูมิใจเลยหมายถึงว่าแบบเรา appreciate ตัวเองรู้สึกว่าต่อให้มันเป็นเรื่องโง่ๆนิดนึงอ่ะรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองรู้สึกว่าอย่างเรียนจบมีรู้สึกว่าตอนแรกมีหาตัวเองไม่เจอว่าเราจะเรียนศิลปกรรมจะเรียนอาหารเรียนเชฟแล้วมีจบมาปุ๊บมีรู้สึกว่าทางเลือกที่ตัวเองได้เรียนอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจเองแล้วเราจบอันนั้นนะภูมิใจสเต็ปแรกภูมิใจสเต็ป2ก็คือฟีลแบบเริ่มspend money กับครอบครัวได้หมายถึงว่าเริ่มจ่ายให้ได้เริ่มให้เขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยเพราะว่าที่บ้านแบบซัพพอร์ตให้เยอะมากนู่นนี่นั่นจบมหาลัยไม่มีเงินเก็บสักบาทเที่ยวอย่างเดียวแต่พอมีวันนึงที่หาเงินได้ก้อนแรกจากการแบบถ่ายแบบนี่แหละดีใจมากๆรู้สึกว่าให้เงินพ่อแม่ไปเลยได้มา10,000ให้เขาไปเลย10,000รู้สึกว่าแบบทำได้แล้วอะอันเนี้ยหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่มาเรียนการแสดงตอนแรกที่บอกตัวเองไม่ชอบแล้วพอเปิดใจเริ่มเปิดใจแล้วทำต่อให้ไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้อะแต่ความเปิดใจของตัวเองอะรู้สึกว่าเรากล้าที่จะเปิดใจแล้วอะแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วเราออกมาจากเซฟโซนของเราแค่นี้ก็นั่นแหละจนวันนี้ไม่ได้มาแสดงตรงนี้จริงทุกครั้งที่แบบจบงานใหญ่ๆอะภูมิใจกับตัวเองตลอดภูมิใจกับพาร์ทเนอร์ตลอดเลยรู้สึกว่าขอบคุณที่แบบความกล้าในวันนั้นอะทำให้มาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะชอบคำหนึ่งภูมิใจกับพาร์ทเนอร์ด้วยเฮ้ยเข้าไปด้วยกันไม่รู้คือพี่เตยอะนั่งอยู่ตรงเนี้ยคู่นี้เป็นคู่ที่สำหรับพี่เตยคือเพื่อรู้สึกปลอดภัยแต่ละคู่จะมีความรู้สึกต่างกันบางคู่จะรู้สึกว่าอุ่นจังเลยบางคู่จะรู้สึกว่าอยู่นั่งสัมภาษณ์แล้วเขามีเคมิสตรีที่มันเซ็กซี่จังเลยแต่คู่นี้รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากๆให้กันละกันเห็นอันนั้นโอเคของสัญญาของสัญญาคิดว่าการที่ผ่านมาจะพยายามหมายถึงว่าพอเรามีความฝันแล้วเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วพอมันได้ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกภูมิใจตัวเองหลายอย่างแหละจริงๆที่ผ่านมาแต่ว่าที่ภูมิใจที่สุดก็คิดว่าแบบณวันนึงเรามายืนอยู่ตรงนี้ที่แบบมีคนชอบเรามีคนรักเรามีคนรักพาร์ทเนอร์เราด้วยในแบบที่แบบเราไม่ต้องพยายามอะไรเลยแบบรักในแบบที่เราเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าหนูไม่กลัวที่จะเดินไปตรงไหนแล้วแบบหนูเดินไปกับหมีหนูไม่กลัวอะไรเลยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยเหมือนเราแบบภูมิใจในความเป็นตัวเองของเรานั่นแหละคือแบบพอเป็นนักแสดงมาสิ่งหนึ่งที่แบบกลัวเลยคือแบบพอเราเจอแสงสีอ่ะมีกลัวว่าเราจะหลงเข้าไปตั้งแต่แรกเลยมีกลัวแต่พอแบบมีจุดอันนึงที่รู้สึกว่าก่อนที่จะเข้าในวงการมีบอกว่าหมีจะเป็นตัวเองเท่าที่ทำได้โดยที่หมีจะเป็นตัวเองโดยที่ไม่ได้ทำให้ใครเจ็บไม่เดือดร้อนใครก็พอแต่ว่าหมีจะเป็นตัวเองไม่ลืมว่าเราเริ่มจากตรงไหนเราจะเป็นนักแสดงที่ไม่สร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาให้ดูว่าเป็นใครก็ไม่รู้หมีจะไม่แบบทำงานโดยการ
สร้างให้ตัวเองเป็นคนอีกคนอะมีรู้สึกจะเอาตัวเองเข้าไปเป็นด้วยอะมันรู้สึกว่าแบบถ้าคนจะรักเราหรือชอบเราก็อยากให้เขารักที่พวกเราเป็นแบบนี้คือขอให้แบบพวกหนูไม่มีเจตนาจะทำร้ายใครอยู่แล้วแค่นี้พอแล้วก็ให้มันไม่เดือดร้อนคนอื่นมีก็คิดว่าการเป็นตัวเองมันก็คงไม่ได้ไปแบบส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อใครอ่ะแล้วเราก็จะมีความสุขด้วย ใช่ เวลาเราทำงานแล้วก็ทำสิ่งที่เรารักอยากอยู่ได้นานๆนะคะเข้าใจแบบไปเรื่อยๆแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นอยากอยู่กับตรงนี้นานๆเข้าใจอะไรอ๋ออีกเรื่องนึงด้วยที่ภูมิใจคือหนูจ่ายค่าไฟบ้านเองคนเดียวคือหนูจ่ายเดือนแรกหนูแบบแล้วค่าไฟบ้านฉันเยอะด้วยอ่ะบ้านหนูอยู่หลายคนอ่ะพี่เตยแล้วคือพอเดือนแรกให้หนูจ่ายอ่ะคือหนูเป็นคนเดินแบบแม่มาหนูจ่ายเองแต่ตอนนั้นไม่ได้เงินเยอะด้วยนะคือมันก็เยอะในแบบครั้งแรกในชีวิตที่ทำงานอะไรเงี้ยแต่คือหลังจากวันนั้นจนวันนี้คือจ่ายอยู่จ่ายอยู่แล้วแบบซัพพอร์ตที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำสิ่งนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบซัพพอร์ตคือจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ะค่าอะไรก็ตามให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลดค่ะนู่นนี่จ่ายได้แล้วรู้สึกว่าแอบใจแป๋วนะเวลาเงินหายอะแต่ว่าแบบเฮ้ยมันหลายหมื่นนะต่อเดือนแต่เฮ้ยนิดนึงฮึบมันเท่เฮ้ยคู่นี้มีความเป็นไอ้นี่อ่ะมีความเป็นเฮ้ยมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเป็นเด็กที่แบบเก่าล่าสุดเจ๊ก็จ่ายนี่ให้แม่เหมือนกันความรู้สึกนี้เลยก็เลยเข้าใจว่าแบบไอ้เด็กน้อยคนเนี้ยที่อยู่ข้างนอกแล้วดูโตๆอ่ะแต่มันมีความใจแป๋วอยู่ได้แล้วมีตั้งไว้เลยทุกวันที่5เงินออกเท่านี้ทุกวันที่10เงินออกค่านี้โอ้เยอะนะเยอะนะแต่สู้นึกได้เพราะแบบเมื่อเช้าเพิ่งจ่ายแล้วแบบไม่มันนั่งดูเงินในบัญชีนะแบบไปต่อทำงานไปต่อเราต้องกัดฟันเราต้องสู้ดีอ่ะเข้าใจนะมันเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆระหว่างทางเรามีสิทธิ์ภูมิใจอะไรแบบนั้นเรามีสิทธิ์ภูมิใจมีวันนึงแฟนได้ถามว่าเบบีวันนี้ทำอะไรบอกเบบีวันนี้น้องภูมิใจมากอีกแล้วขอนิดนึงเบบีวันนี้ภูมิใจมากน้องกิ้งอยู่บนเตียงคือมัน2 อาทิตย์ไม่ได้ทำไม่ออกจากบ้านทุกวันอ่ะวันที่เรากิ้งอยู่บนเตียงเราต้องภูมิใจป่ะใช่เราต้องยัดเยียดความภูมิใจให้กับตัวเองทุกวันใช่ค่ะโอเคคราวนี้สเต็ปต่อมาพี่เราอยากถามเรื่องอนาคตความฝันที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังรู้สึกว่าอยากเป็นอาชีพที่มันเอ็กซ์ตรีมหรืออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าอาชีพนี้ไกลๆก็ได้แต่เราอยากทำจังเลยในวันนึงหนูคิดไว้อยู่แล้วว่าแบบว่าในอนาคตจะทำอะไรก็คืออิงจากสิ่งที่ชอบแล้วกันเพราะอยากเปิดคาเฟ่ค่ะใช่เคยคุยกับหมีด้วยว่าแบบหมีชอบทำขนมใช่ไหมโอเคถ้าชอบกินกาแฟแล้วชอบกินกาแฟเหมือนกันถ้าจะไปเรียนทำกาแฟแล้วให้หมีส่งขนมมาขายอะไรอย่างเงี้ยใช่จบวงการแล้วจะทำอะไรต่อจะทำอะไรต่อจะอยู่ด้วยกันอาจจะชอบแต่งตัวก็คือขายเสื้อผ้าไปด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยให้คนมันแบบเห็นว่าไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆเป็นยังไงแล้วก็เปิดร้านกาแฟที่แบบไม่รู้อ่ะถ้าไม่มีคนเข้าก็ไม่เป็นไรอ่ะหนูกินทุกวันอยู่แล้วแต่แบบคิดไว้เลยว่าแบบอยากทำมากๆแถวไหนคิดไว้แกล้งมันแถวบ้านซอนก็ได้แต่ซอนซื้อที่นะใช่เดี๋ยวมีลงทุนอย่างอื่นซอนซื้อที่ไว้นะได้ครับเฮ้ยอย่างนี้ได้เลยเหรอแบ่งกันคนละส่วนใช่โอเคลูกหมีอะของมีเหรอของมีก็คือมีอันนึงเลยอยากทำตอนเรียนจบใหม่ๆก็คืออยากเป็นนักโภชนาการในโรงพยาบาลเพราะว่าหมีเรียนสายอาหารมาอยู่แล้วไงแต่ว่าก่อนจบมันมีคลาสนึงที่เรียนเกี่ยวกับ nutrition superfood แล้วจริงๆตั้งใจแล้วว่าจะเรียนต่อโทด้านนี้เพราะว่ามันต้องใช้วิทยาศาสตร์อาหารเยอะก็คือต้องวิเคราะห์ว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นน้ำเหลืองแบบนี้กินอะไรได้ไม่ได้แล้วซึ่งเราก็เคยเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนาะที่แบบตื่นเช้ามาบางทีเห็นหน้าตาอาหารแล้วรู้สึกไม่อยากกินอ่ะแต่หมีรู้สึกว่าในเมื่ออาหารนะมันไม่น่ากินแต่ว่าเราเรียนอาร์ตมาเหมือนกันเราอยากใส่อาร์ตเข้าไปในอาหารเพื่อที่จะแบบพัฒนาอินโนเวทีฟให้อาหารมันดูน่ากินสำหรับผู้ป่วยด้วยแล้วก็กินได้ด้วยอันนี้คือคิดว่าอยากทำในอนาคตซึ่งจะต้องไปเรียนต่อหรือว่าพวกอาหารแบบสุขภาพอันนี้เราก็ชอบสนใจเราชอบคำนวณสารอาหารว่าอะไรกินไม่ได้อะไรกินได้หรืออันไหนดีไม่ดีซึ่งบอกกับซอนตลอดว่าแบบซอนต้องกินโปรตีนให้ถึงเท่านี้นะจากน้ำหนักตัวอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่แบบคือบางทีตื่นเช้ามากินแจ่วฮ้อนอะไรเงี้ยซึ่งมีแต่เห็ดแล้วไม่มีโปรตีนแล้วอะโปรตีนจะอยู่ไหนแล้วบางทีเป็นคนขี้หนาวหงุดหงิดง่ายหรือว่ามันเกี่ยวกับสารอาหารนะอีกก็จะบอกเขาอย่างเช่นว่าวันนั้นเขากินโปรตีนกี่วันติดนะเขาจะบอกโอเคเขารู้สึก stable ละอะไรเงี้ยหน้าตาสดใสเลยเพราะวันไหนกินโปรตีนครบแบบช่างแต่งหน้าไม่ยอดอะไรเงี้ยจะบอกอุ๊ยวันนี้หน้าตาสดใสมากนี่ว่าหนูกินโปรตีนมาครบค่ะวันนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากทำใช่ไหมคะ
เฮ้ยว้าวอ่ะแล้วเรากินน้ำตาลเยอะมันแย่จริงปะ แย่จริงน้ำตาลเยอะแย่จริง ยังไงอ่ะ เหมือนแบบถามเผื่อจะดีเนาะ ยังไงอ่ะ คือน้ำตาลอะไม่ว่ายังไงก็เป็นผลเสียต่อร่างกายอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมีผลต่อเลือดมีผลต่ออารมณ์เยอะเกินไม่ดี ซึ่งแบบอาหารปกติที่เราได้จากธรรมชาติส่วนใหญ่อะมีน้ำตาลแฝงอยู่แล้วซึ่งผลไม้เรารู้เนาะแล้วเขาบอกว่าปกติคนไทยอะจะกินต่อวันน้ำตาลอะเกินจากแบบที่ควรกินไปมากอย่างเช่นว่าต่อวันหนึ่งเราควรกินแค่6ช้อนชาซึ่งเราคิดดูว่าแบบชานมแก้วหนึ่งอ่ะมันเกินอยู่แล้วมันก็เลยมีผลกับอารมณ์สุขภาพน้ำตาลในเลือดคือเยอะมากน้ำตาลอ่ะเขาบอกถ้าลดน้ำตาลได้อย่างน้อยก็แบบเกินจากมาตรฐานต่อวันครึ่งนึงอ่ะเราจะเด็กลงเราจะแบบมีสุขภาพที่ดีอารมณ์ดีขึ้นเยอะมากเลยที่คนชอบบอกว่ากินน้ำตาลแล้วอารมณ์ดีอ่ะคือมันจะพุ่งแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมันจะดรอปอย่างนี้ใช่แต่ว่าหมิงก็กินนะคือหมิงไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าน้ำตาลจากพวกแบบน้ำดื่มเนี่ยหมิงก็จะคิดเยอะเพราะว่าบางทีในหัวมันคิดเลยว่าน้ำอัดลมเท่านี้มีน้ำตาลอยู่กี่ช้อนหมิงจะจำได้หมดประมาณนี้อะไรเงี้ยพวกน้ำอัดลมที่มีคำว่าไดเอทซีโร่จริงปะมีผลปะมีผลมันคือการหลอกสมองว่าเราได้รับน้ำตาลจริงๆมันคือเหมือนแบบเราหลอกจริงๆอ่ะมันทำให้เราติดน้ำตาลเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำการที่กินพวกแบบซีโร่มันเหมือนแบบเฮ้ยฉันกินแล้วฉันช่วยแล้วแต่จริงๆอ่ะมันคือหลอกร่างกายแล้วเราอยากกินอีกซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรากินอ่ะมันก็ไม่ดีอยู่ดีก็เลยแบบเป็นการหลอกสมองมากกว่าแต่ในนั้นก็จะมีน้ำตาลอยู่แล้วมีน้ำตาลที่เป็นเหมือนไม่ได้ให้แคลก็คือเหมือนเป็นน้ำตาลอีกประเภทนึงการให้ความหวานแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพวกแบบเขาจะมีอะไรอ่ะพวกน้ำตาลที่ให้เสริมความหวานอย่างนี้น่าจะเรื่องชื่อไม่ได้เหมือนกันสตีเวียอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นชื่อเขาแล้วมีข้อเสียก็มีข้อเสียก็คือเหมือนหลอดข่าวรายการอะไรนะรายการโภชนาการอาหารค่ะวันนี้มีกินได้ไหมกินได้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราชอบอีกวันนึงเราก็ชอบบอกงั้นเรากินได้แล้วกันเพราะว่าในเมื่อมันก็ไม่ได้มีแคลนี่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายบางทีเราจะไปหลอกตัวเองในการกินอย่างอื่นอีกอยู่ดีที่มันหวานแต่สุดท้ายมันคือมีแบบใช่มันจะโหยน้ำตาลมากกว่าเดิมด้วยซ้ำสังเกตถ้ามีกินน้ำตาลเลยนะหมายถึงว่าก็คือถ้าจะกินน้ำอัดลมก็จะกินแบบปกติเลยแทนที่จะกินแบบซีโร่โอเคกินไปเลยรายการแล้วนี้ก็พบกับรายการ52หรือว่าเราทำรายการโฆษณาการอาหารได้จริงๆเหมาะนะหรือเป็นตัวแบบจริงๆนี่เป็นตัว case study ให้หมีแบบวิเคราะห์เทสอาหารได้แต่ถามว่าน้ำอัดลมหนูกินแบบ 0% อยู่ดีแต่ว่าแต่หนูอะใจแข็งไงหมายถึงว่าถ้าหนูจะกินแค่นี้คือแค่นี้แต่ว่าแบบไม่ไปหาน้ำตาลอย่างอื่นกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกไอเนี่ยอีกข้อนึงได้ไอหมู3ชั้นอะหมู3ชั้นจะถามว่าหมู3ชั้นดีไหมเหรอนานๆทีไงหม่าล่านี่หนักเลยถ้าให้หม่าล่าหนักใช่ป่ะใช่เพราะว่าส่วนถ้าเขาเขียนว่าหม่าล่าน้ำมันใช่ไหมปกติอ่ะเขาจะใช้น้ำมันพืชใส่เข้าไปเลยก็คือเหมือนถึงว่ามีเครื่องเทศหม่าล่าแล้วเติมน้ำมันพืชเลยคือปกติเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าน้ำมันพืชมันไม่ค่อยถ้าเทียบกับน้ำมันจากสัตว์อ่ะมันดีกว่าน้ำมันแปรรูปจากน้ำมันพืชอยู่แล้วซึ่งเขาใช้น้ำมันพืชเลยอ่ะมันหนักกับร่างกายมากมันคือของแปรรูปโดยตรงเลยซึ่งแต่สุดท้ายแล้วไขมันอ่ะมันจะมีแคลเท่ากันไม่ว่าจะเป็นไขมันวัวไขมันหมูไขมันพืชอ่ะคือให้แคลอรี่เท่ากันแต่การสะสมในร่างกายไม่เหมือนกันมีก็เลยบอกว่าน้ำมันโหหนักแต่ทุกอย่างอ่ะนานๆกินทีได้ไม่มีอะไรที่แบบคืออย่าไปโหดร้ายกับร่างกายตัวเองมากมันคือความสุขบางทีเราอยากตื่นกินหม่าล่าฉันก็ต้องกินหม่าล่าวันเนี้ยแต่ไม่ได้กินทุกวันกินเป็นทุกมื้ออย่างเงี้ยพูดถึงความสุขบ้างดีกว่าวันนี้อยากถามโจทย์นี้ไปน่าสนใจวันนี้ความสุขของเราตื่นมาแล้วความสุขเราคืออะไรเอาแต่ละคนของหมีอ่ะตื่นเช้ามาวันนี้เหรอเอาวันนี้อันง่ายๆเลยนะบางทีจะหงุดหงิดนู่นนี่นั่นใช่ไหมตอนเช้าแต่บางทีแต่งหน้าเสร็จส่องกระจกสวยนี่ว่ะเฮ้ยจริงเหมือนแบบที่ผ่านมาวันก่อนเลยหงุดหงิดมากเหยียบฉี่หมาที่บ้านหงุดหงิดกางเกงเลยเพิ่งแต่งตัวเสร็จพอขึ้นไปแต่งหน้าต่อมันจะไม่หงุดหงิดเลยเราก็สวยนี่ว่ะไม่ชอบไม่จริงใช่คือแบบหาความสุขจากตัวเองหรืออะไรโง่ๆก็ดีนะเหมือนมีวันหนึ่งตื่นเช้ามาอยู่บ้านเบื่อมากวันนี้ไม่มีงานขึ้นไปตากผ้ากำลังแขวนผ้าเสร็จเฮ้ยวันนี้อากาศดีอ่ะเหมาะกับการ
ตากผ้านะเหมาะกับการซักผ้าเนี่ยแล้วยิ้มอยู่คนเดียวด้วยกลัวข้างบ้านเห็นว่าเป็นบ้าหรือเปล่าเพราะยืนตากผ้าก็แบบเนี้ยมันคือความสุขจากเรื่องเล็กๆจริงๆนะ ช่วงนี้รู้สึกแบบมีอะไรกับความสุขเล็กๆน้อยๆแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทุกอย่างเลยอย่างแบบต้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แบบใส่ชุดนอนน่ารักแค่เนี้ยหนูก็แฮปปี้มากแล้วแบบถ้าอย่างวันนี้เลยตื่นมาแบบมีกาแฟกินเลยอันนี้คือแบบแฮปปี้มากอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบตื่นมาแล้วได้กินอะไรเลยคือแฮปปี้พี่เตยอยากให้พูดถึงกันและกันในตอนแก่และเซ60ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะจะเป็นยังไงก็ตามไม่รู้ไม่ต้องคิดแค่ว่าวันนี้จะพูดถึงอีกคนตอน60ให้แต่ละคนฟังหน่อยตอน60ของซอนเนอะมีขอนึกภาพก่อนนะมีจะได้พูดถูก60ของซอนน่าจะหยุดทำงานแล้วแหละ น่าจะอาจจะอยู่บ้านนั่งเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างมีว่าถ้าในภาพหัวมีซอนคงแบบเซตเทิลดาวน์แล้วก็แฮปปี้ตอนวันนั้นอาจจะก็คงคอนแทคกันอยู่แล้วเนาะอาจจะเป็นยายแก่ที่นั่งโทรหากันแล้วบ่นก็ได้มีว่าคนยายนี้ต้องเป็นคนฟีลแบบเฮ้ยวันนี้ถ้ามีแบบมีหมาต้องบ่นว่าหมาแบบอย่างนู้นอย่างนี้แน่นอนอะไรเงี้ยหมีก็จะบอกว่าแบบซอนเก่งมากเลยค่ะที่แบบโอ้โหผ่านอะไรกับมีมาตั้งเยอะตั้งแต่เริ่มเข้าการแสดงแล้วเริ่มดังมาด้วยกันหรือว่าแบบคนรู้จักมาด้วยกันแล้วรู้สึกว่าวันนั้นมีให้เขาขอบคุณตัวเองที่มีบ้านปลายชีวิตที่แบบที่พอใจมีหวังว่าให้เขามีความสุขแล้วนะวันนั้นมีทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วก็อยากให้เขา appreciate ตัวเองมากๆแล้วก็อยู่กับแม่อยู่กับพี่อยู่กับน้องแบบที่เขาอยากให้เป็นแล้วก็ขอบคุณเขาที่เริ่มมาด้วยกันกับหมีจับมือได้แล้วก็ขอบคุณเขาที่ไปด้วยกันกับหมีตลอดค่ะแล้วก็เราวันนั้นเราจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีเหมือนกันจะเป็นยายแก่นั่งบ่นด้วยกันจริงคือถ้าเคยเจอคลิป TikTok อันนึงที่แบบเป็นแบบคนแบบมีอายุกับคนแก่ค่ะแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าเคยส่งให้หมีเลยว่าแบบวันนึงจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆหรือว่าแบบอาจจะยังแต่งหน้าสวยอยู่อะไรเงี้ยฟีลนั้นใช่ถ้าของหมีท่านก็รู้สึกว่าแบบตอนอายุ60แบบท่านก็คงจะถ้าไม่ได้เจอกันมานานแล้วแบบกลับมาเจอกันหรือว่าอะไรเงี้ยท่านก็คงจะแบบดีใจกับหมีเพราะท่านมั่นใจมากว่าหมีจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่หมีอยากทำอะไรแบบหมีเป็นคนที่มั่นใจอะว่าแบบถ้าเขาตั้งใจทำแล้วเขาจะทำให้ได้หรือว่าอาจจะไปอยู่บ้านที่แบบว่ามีกิจกรรมให้เขาทำในบ้านอะแบบอาจจะมีแม่น้ำมีแบบต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรของเขาอะที่แบบชีวิตแบบเรียบง่ายที่แบบว่าเราอยากจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วมั่นใจแบบค่อนข้างมั่นใจเกินล้านว่าแบบหมีในอายุ60จะต้องเป็นแบบที่หมีอยากเป็นแน่นอนอะไรเงี้ยอุ่นจังเลยอ่ะคู่เนี้ยปลอดภัยอุ่นมากนี่คือน้ำตาอยู่ตรงนี้มันสั่นอยู่เคยพี่เตยขอทำอย่างหนึ่งได้ปะพี่รู้สึกว่าคู่นี้ทำได้พี่จะทำเหมือนคัดการแสดงเคยเป็นครูสอนการแสดงนะคะโอ้ว้าวขอทำอันหนึ่งกับคู่นี้อยากให้นั่งหันหน้าชนกันเดี๋ยวจะลุกแล้วก็เดี๋ยวจะให้โจทย์ง่ายครูสอนการแสดงว่ามาแล้วหลายอาชีพเกิดแม่พูดจริงเหมือนเจ้านะพูดจริงเอาง่ายๆไม่ต้องนานก็ได้ไม่ใช่ไม่นานไม่เกี่ยวกับนานไม่ต้องยากเอาแค่ว่าขึ้นต้นประโยคนะคะขอบคุณนะที่เป็นไงเหมือนคลาสการแสดงปะล่ะบอกแล้วเป็นครูจริงไม่เชื่ออีกขอบคุณนะที่นะค่ะแล้วก็คือเติมแล้วก็มองตากันหรือถ้า energy เรารู้สึกว่าอยากจับมือจับได้ปล่อยให้ร่างกายรีแลกซ์มากๆถึงขั้นว่าอยากจับอยากขอบคุณอยากกอดไม่ห้ามแต่ขออย่างนึง eye focus นะคะเป็นการมาเล่น acting ในรอบแบบหลายปีขอบคุณนะที่เข้าใจกันขอบคุณนะที่วันนี้เป็นหมีขอบคุณนะที่วันนี้เป็นซอนเหมือนกันขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆกัน
อบคุณนะ ที่คอยถามความรู้สึกกัน ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันนะ ขอบคุณนะ ที่ยอมเปิดใจตั้งแต่วันนั้น ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ขอบคุณนะ ที่ยังสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณที่ไม่เคยหันหลัง ให้เลย ขอบคุณนะ ที่ซอนเก่งขนาดนี้ ขอบคุณที่ซัพพอร์ตไม่ว่าจะทำอะไร ก็ตามในชีวิต ขอบคุณนะ ที่เราพูดกันว่า เราจะไม่ทิ้งกัน ขอบคุณหมีที่ทำให้ซาร่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกเรื่อง จริง จริง ขอบคุณสัญญาเหมือนกัน ที่มีรู้สึกว่าบางทีมีแบบ ไม่ได้อยากแบบทำตัวเองให้ดีขนาดนี้อะ อืม แต่มีรู้สึกว่า การที่มีซอนมันแบบ มันต้องไปด้วยกันนะถ้าเราแย่เราแย่ด้วยกัน อืม แต่ถ้าเราดีเราดีด้วยกัน อืม ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เรามาเจอกันมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดี ขอบคุณนะ ที่รักกัน รักกันไปนานๆด้วย แง่แง่แง่เก่งมาก ขอบคุณที่มีเรื่องหลายๆแย่ๆเข้ามาทำให้รู้ว่า เรารักกันมากขึ้นไปอีกได้ด้วย อืมมันเหลือเป็นเรื่องนิดเดียวจริงขอบคุณนะที่มารายการพี่ ขอบคุณมาก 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 แล้วจบเทปนี้ด้วยกัน เหลือ อะไรอ่ะ นิดนึงค่ะ มันคาร่าไหลอะค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อีกคำช่างมันไว้เทปหน้าแล้วกันเผื่อมาอัปเดตใหม่ ได้สิ เอาแค่ขอบคุณก่อนพอรู้สึกว่า energy คู่เนี้ยขอบคุณกันควรได้ขอบคุณซึ่งหน้ากันละกัน เพราะว่าพี่จะเห็นถึงความอุ่นนะแล้ววันนี้ขอบคุณมากที่มาเตยยี่ทอ thank you นะขอบคุณมากนะดีใจมากเหมือนกันขอบคุณมากขอบคุณมาก มาทำเทอราปีเลย ก็บอกแล้วว่าครูสอนการแสดงไม่เชื่ออีก เป็นทุกอย่าง